สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ผมเหมียวเติมใจครับวันนี้ผมอยากชวนคุยในเรื่องที่หลายคนเจ็บปวดแต่ไม่ค่อยอยากพูดถึงนั่นคือหนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อหนี้นอกระบบหรือแม้แต่หนี้เพื่อนฝูงมันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกผูกโซ่ไว้ตลอดเวลาและคำถามที่มักดังขึ้นในหัวคือในเมื่อเรายังจมอยู่กับหนี้จะเก็บเงินได้ยังไงหลายคนเชื่อว่าต้องปลดหนี้ให้หมดก่อนถึงจะเริ่มเก็บเงินได้แต่ผมอยากบอกว่าความเชื่อนี้ไม่ถูกเสมอไปครับเพราะจริงๆแล้วการเก็บเงินไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงินที่เหลือแต่คือการสร้างระบบและการฝึกใจให้มีวินัยและวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึก5วิธีที่คนมีหนี้ก็สามารถเก็บเงินได้จริงๆเวลาที่เราได้ยินคำว่าการเก็บเงินหลายคนที่กำลังมีหนี้คงถอนหายใจยาวๆแล้วคิดในใจว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะแม้แต่การใช้ชีวิตแต่ละวันยังยากลำบากแล้วจะเอาอะไรมาเก็บได้อีกจริงไหมครับความรู้สึกนี้เป็นเรื่องจริงที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่และไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยเพราะในสังคมปัจจุบันหนี้กลายเป็นสิ่งที่แทบทุกคนต้องเจอไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้กู้เรียนหนี้บ้านหนี้รถหรือแม้แต่หนี้เล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่าไม่เป็นไรแต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นภาระที่บีบหัวใจหลายคนเลือกจะมองหนี้เป็นศัตรูเลือกจะหลบหน้าเวลาโดนทวงเลือกจะปิดเสียงโทรศัพท์ไม่อยากฟังข่าวร้ายแต่ความจริงแล้วหนี้ไม่ได้หายไปไหนยิ่งเราหนีมันก็ยิ่งโตเหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งไปเรื่อยๆแล้วใหญ่ขึ้นทุกวันถ้าเราไม่หยุดมันตั้งแต่วันนี้วันหนึ่งมันจะกลายเป็นก้อนมหึมาที่กลืนเราไปทั้งชีวิตคำถามคือแล้วคนที่ยังติดอยู่กับหนี้จะเริ่มต้นสร้างเงินเก็บได้อย่างไรผมอยากบอกคุณว่าแม้คุณจะมีหนี้คุณก็ยังสามารถเก็บเงินได้ครับและการเก็บเงินในช่วงที่เรายังมีหนี้อยู่นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าใครเพราะเงินเก็บไม่ใช่เพียงแค่ก้อนเงินที่นอนอยู่ในบัญชีแต่มันคือกันชนที่จะปกป้องเราจากการสร้างหนี้ใหม่ซ้ำๆทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดผมมีเรื่องของพี่แก้วเพื่อนรุ่นพี่ของผมที่อยากเล่าให้ฟังพี่แก้วเป็นมนุษย์เงินเดือนดีมากเกือบ 40,000 แต่หนี้บัตรเครดิตก็สูงถึง 300,000 ทุกเดือนเงินเดือนออกปุ๊บก็หมดปั๊บเอาไปจ่ายหนี้แทบทั้งหมดแต่ยอดหนี้ก็ไม่เคยลดลงเลยเพราะดอกเบี้ยวิ่งเร็วกว่าที่เขาจ่ายจนวันหนึ่งพี่แก้วพูดกับผมว่าเติมใจแก้วเหนื่อยว่ะไม่ใช่เหนื่อยที่ทำงานแต่เหนื่อยที่รู้ว่าต่อให้ทำงานจนตายก็ไม่มีวันมีเงินเก็บเลยนั่นคือความจริงที่โหดร้ายครับแต่จุดเปลี่ยนของพี่แก้วคือวันหนึ่งเขาได้อ่านแนวคิดของริชาร์ด ทาเลอร์เจ้าของรางวัลโนเบลเศรษฐศาสตร์ที่พูดถึงเรื่อง Mental Accounting หรือบัญชีทางใจมนุษย์เราไม่ได้ใช้เงินด้วยเหตุผลเสมอไปแต่เราใช้เงินโดยอารมณ์และการแบ่งหมวดในหัวใจเช่นเราพร้อมจ่ายเงินหลายร้อยไปกับของฟุ่มเฟือยแต่เรากลับบอกว่าเก็บเงินหลักร้อยต่อเดือนมันยากเกินไปพี่แก้วเลยลองวิธีง่ายที่สุดเขาเปิดบัญชีใหม่ตั้งชื่อว่าบัญชีชีวิตใหม่และโอนเข้าไปวันละ20 บาทฟังดูเล็กน้อยมากใช่ไหมครับแต่1 ปีผ่านไปเขามีเงินเก็บ 7,300 บาทซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขแต่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าตัวเองมีพลังในการควบคุมชีวิตและนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการหลุดจากหนี้เรื่องของพี่แก้วสะท้อนให้เห็นว่าการเก็บเงินไม่ได้เริ่มจากก้อนใหญ่แต่มันเริ่มจากความสม่ำเสมอและการลงมือแม้จะเป็นเศษเงินก็ตามและนี่คือวิธีแรกที่ผมอยากให้คุณลองทำเรียกว่าบัญชีปลอดภัยเพียงแค่เก็บ 1% ของรายได้ต่อเดือนสมมุติว่าคุณมีรายได้ 15,000 บาทให้เก็บแค่150 บาทอย่าดูถูกตัวเลขนี้นะครับเพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวนแต่คือการฝึกกล้ามเนื้อใจหลายคนอาจถามว่าแล้วทำไมไม่เอาเงินทั้งหมดไปโปะหนี้ก่อนให้หมดคำตอบคือถ้าเราโปะหนี้จนหมดแต่ไม่มีเงินเก็บเลยวันใดวันหนึ่งเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นรถเสียเจ็บป่วยตกงาน
เราจะต้องไปก่อหนี้ใหม่อีกวงจรหนี้ก็จะกลับมาไม่รู้จบแต่ถ้าเรามีเงินเก็บเล็กน้อยเราจะมีเกราะป้องกันตัวเองไม่ให้ก่อหนี้เพิ่มงานวิจัยจาก Harvard Business School ปี 2018 ก็ยืนยันว่าการออมแม้เพียงเล็กน้อยแต่ต่อเนื่องช่วยเพิ่มความมั่นใจและแรงใจให้เราสู้กับหนี้ได้จริงวิธีที่ 2ที่ผมอยากชวนคิดคือการเปลี่ยนมุมมองต่อหนี้หลายคนเลือกจะเกลียดหนี้มองหนี้เป็นปีศาจร้ายแต่ความจริงคือหนี้ก็เหมือนภาษีอนาคตที่เรายอมจ่ายล่วงหน้าการปล่อยให้หนี้โตเท่ากับเราเพิ่มภาษีให้ตัวเองทุกปียกตัวอย่างง่ายๆถ้าคุณมีหนี้บัตรเครดิต 20,000 บาทดอกเบี้ย 18% ต่อปีคุณกำลังเสียเงินอนาคตไป 3,600 บาททุกปีการมองหนี้แบบนี้จะทำให้คุณไม่อยากผัดวันประกันพรุ่งแต่จะหาวิธีลดหนี้ลงให้เร็วที่สุดเพราะคุณกำลังซื้ออนาคตที่ถูกลงให้กับตัวเองต่อมาวิธีที่ 3 คือเทคนิค Snowball และ Avalanche หลายคนอาจเคยได้ยิน Snowball ว่าคือการปิดหนี้ก้อนเล็กก่อนเพื่อสร้างกำลังใจและ Avalanche คือการปิดหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงก่อนเพื่อประหยัดเงินดอกเบี้ยงานวิจัยจาก Northwestern University ปี 2016 พบว่าคนที่เริ่มจาก Snowball มีกำลังใจมากกว่าและมีโอกาสสำเร็จสูงกว่าแต่ถ้าคุณอยากประหยัดเงินดอกเบี้ยจริงๆควรใช้แบบผสมคือปิดหนี้ก้อนเล็กเพื่อมีกำลังใจแล้วต่อด้วยหนี้ดอกเบี้ยสูงเพื่อประหยัดเงินคุณจะได้ทั้ง2 อย่างพร้อมกันวิธีที่ 4 คือการหาเงินก้อนพิเศษเพิ่มขึ้นมาหลายช่องชอบสอนให้รัดเข็มขัดอย่างเดียวแต่ผมอยากบอกว่าการหารายได้เสริมคือวิธีที่ทำให้เราหลุดจากหนี้เร็วขึ้นมากครับงานวิจัยจาก Duke University ปี 2018 ชี้ว่ารายได้เสริมเล็กน้อยทำให้คนมีหนี้รู้สึกควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้นไม่ว่าจะขายของออนไลน์รับงานฟรีแลนซ์หรือแม้แต่ขายของมือสองในบ้านกฎเหล็กคือเงินที่ได้มาจากรายได้เสริมห้ามเอามาใช้ให้โอนเข้าบัญชีเก็บทันทีผมมีตัวอย่างน้องบีที่ขายของมือสองเดือนละ 2,000 3,000 แล้วเก็บเข้าบัญชีตลอด2 ปีสุดท้ายใช้เงินก้อนนี้ปิดหนี้ใหญ่ได้สำเร็จวิธีสุดท้ายคือการสร้างระบบออโต้ให้เงินเก็บเดินโดยไม่ต้องอาศัยวินัยส่วนตัวเพราะธรรมชาติของมนุษย์คือมีแรงฮึดช่วงแรกๆเท่านั้นแต่พอนานเข้าก็มักจะเลิกแดน อาริเอลลี่นักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมพูดชัดว่าคนเรามักใช้ก่อนเก็บทีหลังวิธีแก้คือสร้างระบบบังคับเช่นตั้งโอนอัตโนมัติทุกต้นเดือนใช้แอปปัดเศษเงินซื้อของหรือฝากประจำที่ถอนยากเมื่อระบบเดินเงินก็จะไหลเข้าบัญชีเก็บโดยที่เราแทบไม่ต้องคิดทั้งหมดนี้คือ5 วิธีที่ทำได้จริงและผมอยากให้คุณเชื่อว่าต่อให้คุณมีหนี้อยู่ตอนนี้คุณก็ยังเก็บเงินได้ไม่ต้องเริ่มจากหมื่นแต่เริ่มจากเศษเงินไม่ต้องหวังว่าจะปิดหนี้พรุ่งนี้แต่ให้คิดว่าทุกการเก็บวันนี้คือการลดภาษีอนาคตของเราเงินเก็บไม่ใช่เรื่องของจำนวนแต่คือเรื่องของความหวังทุกครั้งที่คุณเก็บได้แม้จะเล็กน้อยมันคือหลักฐานว่าคุณยังควบคุมชีวิตตัวเองได้และกำลังเดินไปข้างหน้าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนเส้นทางหนี้นี้ยังมีอีกหลายคนที่สู้เหมือนคุณและผมอยากบอกว่านี่ไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่